のでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっとไปแล้วคนละ22 บาท22คูณ3ก็66 บาทนะคะตอนนี้คือตังค์ที่เหลือ434 บาทถ้าทุกคนมาระวังมือดีๆนะคะระวังอันนี้คำเตือนทุกคนห้ามลองเรียนแบบนะ昔の夢にそんなのいたっけな羨ましいなみんなに愛されてバカなこと言うถึงเหรอฮะยังเหรอต้องไปทำพื้นฐานใช่ไหมนี้เอ้าสุดสายเลยปะสุดสายแล้วเหรอทำไมทำท่าไม่ดีใจเลย ตอนนี้เราเดินทางกันมากี่ชั่วโมงนะแต่ยังไม่ตอนนี้รถไฟมาสุดสายแล้วถึงนี่ประมาณ8 โมงครึ่งชั่วโมงมันรองเท้าพอดีรองเท้าพอดี3 ชั่วโมงครึ่งเฮ้ยแต่ว่าแค่ค่าโดยสารแค่คนละ22 บาทเองนะเวอร์ค่ะ10 ต่อชั่วโมงนะคะก็คือเนี่ยรู้สึกไม่คุ้มเลยแต่เขาบอกว่าสุดสายแล้วไปยังไงต่อจะหาทางเอราวัณนี่คือเขาเปิดเพลงรอเราไปหมูนะครับใส่อีกไหมได้แล้ว บ้านก็ได้อยู่เลย คือน้องโฟกัสดีมากจะทำประตูเอาขาตั้งเลยโทรศัพท์น้องไว้ไหนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยต้องรอแบบว่าตัวคันมาหรือเปล่าที่มาจากบขชซื้อตัวไม่ได้ น่าจะแน่รอเลยสีเหลืองมาเดี๋ยวรอ เกือบที่ ถาม ที่ เขาไป ที่เราอะต้องเอารถนี่ไปก็ได้มีราคาแต่ไปทางนี้ไม่ได้เข้าทางนี้มีระวันทางนี้ครับผมขี่สวัสดิ์นี่มันน้ำตกจะโยกน้อยข้างบนน้ำตกจะโยกใหญ่ เฮ้ยเรามาผิดว่ะเฮ้ยมันไม่ต้องขึ้นมานี่เราขึ้นมาทำไมเราเสียไปแล้วนะคนละ20 บาทเขาได้แล้วขึ้นจากตรงไหนวะเฮ้ยนี่เข้าใจว่าต้องหมาที่นี่ก่อนเว้ยแล้วแต่ว่าเขาบอกมันไม่ได้ไปทางนี้ใช่โอ้โหมาผิดทางไปถ่ายใช่ไหมนี้เอ้าก็คือเนี่ยรู้สึกไม่คุ้มเลยแล้วทีแรกนั่งรถอะไรมานะฮะรถไฟจะต้องลงตั้งแต่ที่เมืองนะถ้าจะไปเอราวัณต้องลงที่เมืองอะแต่ตรงสุสานประชาอังกฤษอะสุสานพันธมิตรอะพันธมิตรคราวนี้เลยมาไงเลยมาน้ำตกไซโยกอันนี้
ก็นั่งเลยมานี่คือส่วนมากน่ะเขาจะไปเที่ยวสังขะกันสังขะพอมาลงนี่ใช่ป่ะเขาก็จะเที่ยววิวตรงนี้ปุ๊บดอกนู่นเลยต่อรถที่หน้าน้ำตกขึ้นไปสังขะสะพานมอญนะส่วนมากก็จะไปเที่ยวสะพานมอญ คือตอนเนี้ยเสียเงินไปแล้วทั้งหมดที่บ้านรีบรอตรง276เลือดอ่ะ224 บาทในการอยู่อีกทั้งวันเนี่ยเราจะไปอยู่ได้ไงน้ำ2 ขวดเราที่บ้านขวดเดียวก่อนก็พอเปล่ากินด้วยกันขวดเดียวพอน้ำขวดเดียวพอน้องที่ติดทำตั้งหลายวันก็อยู่ได้ด้วยน้ำ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ ตอนนี้อีกหน่อยนึงก็ถึงบ้านเราแล้ว อันนี้คือแยกแก้งเซียน เราต้องนั่งรถจากน้ำตกไซโยกน้อยกลับมาที่เมือง เพื่อที่จะไปอีกเซนอะถนนอีกเซนอะเพื่อไปเอราวัณทำไมวะ อันนี้เป็นทริปตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่เกิดว่าผิดพลาด ใครอย่าคิดว่านั่งรถไฟสุดสายไปลงไซโยกแล้วไปเอราวัณได้นะอย่าทำ บ่มีเด้อ นี่ก็คงไม่ทำ แต่วันไหมใช่ไหมโอ้ยพวกเรามากับดวงครับเย้มากับดวงกับวันนี้ คือรอแค่แป๊บเดียวอะประมาณไม่ถึง5 นาทีได้มั้งก็คือได้ขึ้นแล้วเด้อ ตอนนี้เราถึงน้ำตกเอราวัณกันแล้ว ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดที่เราบอก6 ชั่วโมงครึ่งบ้าคือเนี้ยที่มันนานอย่างเงี้ยก็เพราะว่าลงไปใส่ยกน้อยมาเรานั่งรถไฟเพื่อไปไทยไอ้นี่สะพานอะไรนะทางรถไฟใต้สาธารณะนั้นก็ได้แล้วเราก็วนกลับมา เป็นการศึกษาเส้นทาง อันนี้ถึงแล้วนะคะแต่ว่าที่ชั้น1น้ำตกก็จะแบบว่าก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆไปแต่ตอนนี้หิวมาก ตอนนี้เราว่าไปหาอะไรกินกันก่อนเถอะ คนละอันกันนะคะ ปูหอยซองตอนนี้พวกเราก็กินอิ่มกันแล้ว แล้วก็เรา2 คนไหนวะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมเล่นน้ำมากเวอร์เราอยู่กันที่ชั้น1เหมือนเดิมที่พวกเรานั่งกินข้าวกันเมื่อกี้นะ ชื่อชั้นว่าไหลคืนรังไหลคืนรังไม่ใช่ชั้นไหลคืนรังจ้ะ ปะคนเยอะมากชั้นนี้คนเยอะมากนี่เขาให้ว่าชั้น2คนเยอะมากน้ำเกิดนะถ้าคนเยอะอะน้ำมันยังดูเป็นแบบสีฟ้าๆอะมันยังดูไม่ได้ขุ่นมากแล้วถ้าชั้น7อะดูว่าชั้น7อะน้ำมันจะสวยขนาดไหนต้องถามว่าวันนี้เราจะไปถึงชั้น7กันไหม คือชั้น2ก็ล้าแล้วป้าก็มันร้อนมากเลยนะแต่ว่าน้ำที่นี่เย็นน้ำในห้องน้ำยังเย็นอะเย็นเลยอะเย็นจริงแต่น้ำมันน่าเล่นนะแต่ชั้นนี้คนเยอะมันน่าจะเป็นเพราะวันอาทิตย์ด้วยที่ก็เจ้าหลับไปชั้นอื่นต่อเลย อันนี้จะเป็นจุดมัดจำขวดน้ำนะคะสำหรับคนที่พกน้ำมาแต่เขาไม่ให้เอาน้ำขึ้นไปเราก็ต้องมัดจำตรงนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็เราก็มารับคืนของเราไปแล้วก็เขาก็จะให้เงินคืนตามที่มัดจำนะคะ ไปชั้น3นะจ๊ะ
ตอนนี้มันมาถึงเส้น 3ก็คือไม่มีอะไรเลยน้ำก็จะตกมาแค่ระยำเดียวก็คือเดียวไม่มีเยอะๆค่ะแค่เยอะเดียวเป็นน้ำแบบนิ่งๆสำหรับคนที่ชอบแบบว่าไอ้เป็นเจอเยอะนะไม่มีทาง ไป อันนี้ก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ไม่รู้ว่าอีก1,000 เมตรจะเจออะไรน้ มันจะไปไหนอะธรรมชาติเกินมั้งไปต่อชั้น4ของเรากู200 เมตร ตอนนี้เราก็ไม่ดูไปอีก400 เมตร เมื่อกี้นี่กี่เมตรนะ 200 อันนี้450คุณก็คือ เฮ้ยกลัว ำชาติสุดจ้ะ อย่าทำร้ายน้องนะ ทุกคนคะดูทางข้างหน้านี้ ดูทางค่ะ เหนื่อยล้าเต็มที่ อันนี้คือไม่ได้แต่งสีหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นชั้น5สวยมาก น้ำขาวมากแล้วขนาดคนกระโดดน้ำเล่นแล้วเล่นอีกอ่ะคือน้ำเลยรู้สึกตายมาเล่นแต่เราไม่เล่น เพราะว่าเราจะไปต่อชั้นที่ 6 อีก 300 เมตรนะครับ โกโก้กี่ร้อยเมตรนะที่300ชั้น 6 300 เมตร แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปดูชั้น 7 ให้ได้ ไปชั้น7ยังไงเราก็ต้องไปชั้น 7ย้ายสภาพเป็นไง เราไปชั้นที่7กันก่อนเพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว ถ้าเรามีเวลาเหลือเราจะพาทุกคนไปชั้นที่ 6 นะคะ ตอนเนี้ยเราหิวน้ำมากกล้องก็ไม่โฟกัสไม่มีอะไรเป็นใจสักอย่าง เราจะไปกินน้ำที่ชั้น7กัน ลูกแม่ไปต่อจ้าทุกคนแล้วเราก็มาถึงสวรรค์ชั้น 7 อันนี้คือชั้นที่ 7เรียกว่าภูผาเอราวัณคุณผู้พิจิตรชาแนลถามว่าอยากพิชิตไหมคือ
ด้วยความยากลำบากคือจะให้ดูว่าน้ำตกที่ชั้นบนที่สุดที่เขาว่าสวยที่สุดเป็นยังไงตอนนี้เราก็เดินมาถึงชั้น7แล้วแต่ว่าเขาคงจะปิดตอน3 โมงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามาบอกให้ลงตอนแรกเราก็คิดว่าให้คนที่ปีนลงแต่พอมองไปทำไมเขาเหมือนจะไปกันหมดแล้วอะสรุปว่าถ้าใครจะมาก็คือเราต้องมาถึงชั้น7ก่อน3 โมงเพราะ3 โมงเนี่ยเขาก็จะเริ่ม ให้ลงเรื่อย เรื่อยๆแต่น้ำเนี่ยคือสะอาดอะแบบใสคือแบบกะว่ามาเล่นชั้น7เปล่ากะว่าจะมากินน้ำชั้น7เพราะไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาเฮ้ยก็อะไรวะพวกเราทางมันยากมากทางมันยากมากอะไรหลายๆอย่างตั้งใจจะใช้งบ500อ่ะมันก็ไม่ได้ที่คิดว่าใช้งบ500มันจะพอเพราะว่าเห็นว่าตัวเองเป็นคนจังหวัดกาญแล้วก็เที่ยวในกาญคิดว่าค่ารถมันน่าจะไม่แพงคิดว่าเรานั่งรถไฟมาอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเกินอ่ะแต่แบบเราเลยอ่ะแล้วเราต้องตีรถไปตีรถมาแล้วกลายเป็นว่าเรามีเวลาเที่ยวน้อยอีกขับมาเดินไม่ไหวอะขับก็เดินตัวแก่เลยอะเราขึ้นไปทั้งหมดกี่กิโลอะไม่รู้ว่าถ้าต้องตามน้ำคนเนี้ยกินรวดเดียวได้นะเดี๋ยวเราจะสรุปยอดให้ที่หน้าจอนะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่3 คนกับการมาน้ำตกเอราวัณที่จังหวัดกาญจนบุรีนะใช่ว่าคือมันใช้เยอะอะมันไม่ได้ไม่เยอะแต่มันกินเยอะเพราะว่าหิวแล้วมันก็ลงด้วยอะไรด้วยแล้วผิดคาดไปนิดนึงแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ลงแบบเราก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเรานั่งรถไปกับหลายต่อเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจว่าหมดเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวสรุปให้เขาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดถูกใจกดแชร์พวกเราด้วยแค่นั้นฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าถ้าอยากให้เราไปไหนคอมเมนต์มาใช่ถ้าอยากไปนะไม่มีตังค์ เราจะเลยแบบประหยัดใส่ถูกไม่มีตังค์อันนี้รถที่จากเอราวัณจะกลับกาญจนบุรีเที่ยวสุดท้ายคือ5 โมงเย็นรถที่กลับคือจะเขียนว่ากาญจนบุรีเอราวัณนะคะหน้ารถก็จะเป็นอย่างนี้